ามานอนที่พักติดทะเลพัทยาบรรยากาศดีมากวันนี้ของอื่นยังไงไม่รู้แต่เราคือแบบนี้ค่ะได้กินของอร่อยเราก็ต้องเลือกที่พักที่ติดทะเลเพราะว่าตื่นมาเราจะได้เจอบรรยากาศแบบนี้เลือกมาพักที่ Sea of Love พัทยาเพราะว่าที่นี่เขาเปิดเป็นที่พักใหม่นะคะติดทะเลเลยราคาเริ่มต้นแค่ 2,000 บาทเท่านั้นค่ะชอบตรงที่เดินลงมาไม่กี่ก้าวก็คือเจอทะเลแล้วเวลามาพักนะคะไม่ต้องไปนั่งหาร้านอร่อยเลยเพราะว่าของอร่อยมันอยู่ที่นี่มีทั้งอาหารนานาชาติแล้วก็อาหารไทยค่ะและหน้าตาอย่างเราก็คือขาดส้มตำไม่ได้ที่เขาทำส้มตำอร่อยมากนะคะยำก็อร่อยกับบรรยากาศแบบนี้คือมันที่สุดรู้สึกว่าการที่ได้มาพักที่นี่มันคือการพักผ่อนแบบจริงๆเราแทบไม่ต้องไปไหนเลยอ่ะเรามาพัก1 กลางคืนก็มานั่งจิบตรงนี้ได้อีกแล้ววิวตอนกลางคืนคือสวยมากกับการมาพักผ่อนแบบสุดๆคือใครกำลังอยากได้ที่พักติดทะเลนะคะแนะนำที่นี่เลยปักหมุดไว้แล้วเหมือนกันค่ะว่าต้องมีมาซ้ำแน่นอนประทับใจมากที่พักวิวอาหารทุกอย่างคือแบบเพอร์เฟกต์